โอกาสลงไปทำงานที่ภาคใต้ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของประเทศไทยที่ผมชอบมากครับทั้งคนทั้งสถานที่ท่องเที่ยวถูกโฉลกกับผมมากเพราะคนใต้กับผมเหมือนคุยกันได้ถูกคอผมชอบภาษาที่เขาพูดฟังดูเพราะดีครับวันแรกที่ผมไปภาคใต้ผมพักอยู่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่แล้วผมก็อยากจะไปทัวร์บริเวณรอบๆโรงแรมในผืนทะเลอันสวยงามนั้นบริเวณที่พักของผมไม่ห่างออกไปนักมีเรือให้เช่าเพื่อที่จะออกไปนั่งเรือเล่นหรือจะไปไหนก็ได้แล้วแต่ผู้ว่าจ้างผมก็อาบน้ำแต่งตัวตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่าย2บ่าย3ประมาณนี้ครับผมก็ไปที่ท่าเรือที่เขาจะพานำเที่ยวตอนแรกที่ผมลงไปภาคใต้ผมก็รู้สึกกลัวนะครับเพราะคนส่วนใหญ่หน้าตาเขาจะดูดุสำหรับความคิดของผมตอนแรกพอผมไปถึงท่าเรือก็มีเรือเหลืออยู่ลำหนึ่งเป็นชายวัยรุ่นหน้าตาแบบใต้ๆเลยครับดุผมก็บอกว่าอยากออกสำรวจพื้นที่แถวนี้หน่อยมีสถานที่แนะนำก็พาผมไปได้เลยเพราะผมเพิ่งมาครั้งแรกบอกก่อนว่าเวลาผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะครับน้องเขาก็บอกว่างั้นขึ้นเรือมาเลยครับผมก็ก้าวขึ้นไปนั่งข้างหน้าของเรือเลยน้องเขาก็ขับแบบซิ่งรวดเร็วทันใจวัยรุ่นเหมือนกันแต่ผมชอบนะครับเพราะผมไม่กลัวความเร็วคือชีวิตจิตใจของผมเป็นคนใจร้อนครับน้องเขาพาขับไปดูตามเกาะต่างๆที่อยู่ใกล้ดูลิงดูปลานกแก้วกว่าจะวนรอบดูนั่นดูนี่ก็เหมือนเวลาจะล่วงเลยเข้าไปเกือบค่ำ5 โมงเย็นกว่าเขาก็พาผมแวะที่ถ้ำแห่งหนึ่งน้องเขาบอกว่าข้างในมีหินเป็นรูปศิวลึงมีผ้าแดงผูกอยู่ตรงโคนด้วยตอนที่ผมเดินขึ้นไปดูข้างในถ้ำนี้บรรยากาศก็สลัวแล้วครับพอเดินเข้าไปในถ้ำอยู่ๆผมก็ขนลุกขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุจากอากาศร้อนๆก็เหมือนว่าจะหนาวๆเย็นๆขึ้นมาตอนที่ผมเข้าไปในถ้ำซึ่งตอนนั้นมีผมคนเดียวที่อยู่ตรงนั้นเพราะมันจะค่ำแล้วใจหนึ่งตอนที่ผมจะเข้าไปดูถ้ำผมก็คิดไม่ดีคิดระแวงน้องคนขับเรือว่าถ้าเขาขับเรือหนีผมไปผมจะทำอย่างไรวะแต่ผมก็อยากดูถ้ำเพราะน้องเขาบอกว่าตอนกลางวันมีคนมาเที่ยวสักการะศิวลึงเยอะมากๆผมก็เลยไหนๆก็มาถึงละไปสักการะเลยก็แล้วกันกว่าจะมีโอกาสได้มาอีกก็ไม่รู้เมื่อไหร่ภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยเยอะมากพอสมควรถ้ำเป็นเหมือนห้องโถงใหญ่ๆกว้างขวางเหมือนว่าเข้าไปสักพักจะเห็นหินก้อนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากพื้นถ้ำเป็นเหมือนศิวลึงแล้วก็มีผ้า7 สีผูกเต็มเลยครับพอผมจะเดินเข้าไปสักการะผมก็มองเห็นผู้ชายตัวสูงใหญ่มากจากที่ผมเห็นนะเดินถอดเสื้อเดินผ่านศิวลึงไปตอนแรกผมก็ดีใจว่าจะมีเพื่อนละกำลังจะก้าวขาเข้าไปในถ้ำอีกผมก็หยุดเพราะผมคิดได้ว่าตอนผมมาถึงถ้ำนี้ไม่มีคนไม่มีเรือแล้วคนนี้มาจากไหนกันอีกอย่างผมก็ไม่แน่ใจว่าในเกาะนี้จะมีคนอาศัยอยู่หรือเปล่าพอคิดได้ว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเกาะผมก็จะเดินเข้าไปอีกแต่สายตาผมก็มองเห็นคนเดินอยู่อีกฝั่งของศิวลึงพอผมมองไปผมก็จำได้ว่าเป็นคนตัวใหญ่ผิวเข้มคนเดิมแต่เดินอยู่อีกฝากทั้งที่ผมเห็นเขาเดินเข้าไปในถ้ำข้างหน้าผมแต่พอเห็นอีกทีเขาเดินอยู่ข้างขวามือผมเหมือนเพิ่งเดินออกมาจากทางขวามือแล้วก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปในถ้ำอีกตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ใจและสมองผมมันบอกให้ผมเดินกลับออกจากถ้
ผมยกมือไหว้ศิวลึงหรืออะไรก็ไม่รู้ในถ้ำนั้นสักการะกราบไหว้ในใจหันหลังเดินกลับออกมาเลยครับผมจะคิดไปเองหรืออะไรไม่รู้ตอนที่ผมเดินออกมาเหมือนมีคนยืนมองผมอยู่แผ่นหลังและท้ายทอยผมเย็นวาบวาบขนลุกไปทั้งตัวเลยครับแถมตอนเดินออกมาก็คิดไปว่าถ้าออกไปแล้วไม่เห็นเรือของน้องเขาผมจะทำอย่างไรผมเดินอย่างเร็วเลยครับรีบกลับมาที่หาดตอนแรกผมมองไม่เห็นเรือใจผมก็เหมือนหายแวบไปเลยครับแต่พอเดินผ่านต้นไม้มาผมก็เห็นน้องเขายืนดูดบุหรี่อยู่ใต้ต้นไม้หัวใจผมนี่กลับมาเลยตอนขากลับผมก็ถามน้องเขาว่าในเกาะนั้นมีคนอยู่หรือเปล่าพอผมถามน้องเขาก็ถามผมกลับมาว่าพี่เจอแล้วหรือผมก็มองหน้าน้องเขาก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าก็ผู้ชายถอดเสื้อตัวโตๆผมก็พยักหน้าน้องเขาพูดต่อไปว่าคนเจอบ่อยแต่เป็นช่วงเวลาโพลเพลแบบนี้แหละแต่ไม่มีอะไรหรอกผมถึงได้ไม่ขึ้นไปกับพี่ไงแต่ผมก็นึกว่าพี่จะไม่เจอผมก็บอกน้องเขาไปว่าเห็น2 รอบเลยน้องเขาก็บอกผมว่าพี่คงโชคดีแน่ๆเพราะคนอื่นเขาเห็นแค่รอบเดียวแล้วน้องเขาก็หัวเราะชอบใจพอกลับมาถึงท่าผมก็ถามน้องเขาไปว่าราคาเท่าไหร่ตอนนั้นผมคิดว่าน่าจะ1,000-2,000เลยครับเพราะน้องเขาพาผมไปหลายที่มากเกือบครึ่งวันวนไปวนมาจนผมคิดว่าแถวนั้นผมน่าจะไปสำรวจเกือบทั่วเลยล่ะครับแต่น้องเขาตอบผมกลับมาว่า400 บาทผมนี่อึ้งเลยครับเลยให้ทิปน้องเขาเพิ่มเป็น700เลยเข้าโรงแรมอาบน้ำเสร็จผมก็ออกไปเดินเล่นริมหาดเพราะผมชอบบรรยากาศแถวนี้มากตอนนั้นประมาณ20:00 นผมก็มานั่งเอาขาหย่อนน้ำทะเลเล่นแต่ไม่ได้ลงไปทั้งตัวเพราะตอนนั้นเหมือนเป็นช่วงน้ำขึ้นพอดีกำแพงที่เขาทำกั้นน้ำทะเลไว้ตอนเย็นผมสังเกตเห็นว่าน้ำอยู่ห่างจากฝั่งมองเห็นหาดทรายลงไป40-50 เมตรได้แต่ตอนนี้มองไม่เห็นหาดแล้วครับเพราะน้ำมันเต็มตลิ่งเลยแต่ก็สวยดีฟินมากๆแถวนั้นก็ปลอดคนอีกต่างหากได้บรรยากาศแบบปลดปล่อยอารมณ์ให้ล่องลอยไปได้ไกลเลยครับขณะที่ผมเอาเท้าหย่อนลงไปแกว่งเล่นอยู่ในน้ำผมก็เห็นเหมือนว่ามีตัวอะไรว่ายน้ำเข้ามาเป็นเงาตะคุ่มว่าคนก็ไม่ใช่มองไปมองมาก็เหมือนคลื่นแต่ตรงนั้นจะสูงกว่าคลื่นที่เข้ามากระทบฝั่งเห็นเป็นเหมือนลูกกลมๆเป็นเงาดำๆมองไปก็เหมือนว่ากำลังดำผุดดำว่ายเข้ามาผมก็จ้องมองอยู่นานเลยนะครับจนเหมือนจะเข้ามาใกล้ได้ประมาณ6 เมตรได้เพราะยังไม่ได้เข้าใกล้มากที่ข้อเท้าผมก็เหมือนมีอะไรมาจับมับจับแรงมากจนรู้สึกเจ็บเลยแล้วเหมือนมีแรงกระชากแบบกระตุกดึงลงไปด้วยแต่โชคดีขาข้างหนึ่งผมยกขึ้นมาคล่อมกำแพงกั้นไว้ได้มือผมก็จับที่ขอบกำแพงจำได้ตอนนั้นไม่ได้ร้องนะครับเพราะพยายามดึงขาตัวเองขึ้นมาจากน้ำตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างใจหนึ่งก็คิดว่าโดนงูรัดเลยพยายามดึงขาตัวเองขึ้นจากน้ำแต่เหมือนว่าไอ้ตัวที่มันดึงผมมีแรงมากจนผมนอนคว่ำหน้าคล่อมกำแพงเหมือนว่าจะตกลงไปในน้ำแล้วดีว่ามีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นผมเข้าพอดีเขาก็มาช่วยดึงผมขึ้นได้แต่ตอนที่พี่คนนั้นมาถึงผมจำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรเป็นภาษาท้องถิ่นใต้ครับพูดเร็วๆไอ้ตัวที่จับขาผมก็ปล่อยขาผมแบบทันที ใน
เป็นผลให้พี่คนนั้นที่มาช่วยดึงผมก้นจ้ำเบ้าผมก็ล้มถลายไปข้างหน้าถึงกับได้แผลถลอกเลยครับแล้วห่างจากที่พวกผมล้มระเนระนาดอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนว่ายในน้ำและกระผุกหายไปต่อหน้าต่อตาผมทั้ง2 คนเลยพี่เขาก็ถามผมว่าเป็นอะไรผมก็เล่าให้เขาฟังว่ามีอะไรก็ไม่รู้ว่ายน้ำเข้ามาห่างจากผมประมาณ 5-6 เมตรได้แล้วผมนั่งหย่อนขาอยู่จู่ๆก็เหมือนมีอะไรมาจับที่ขาของผมกระชากแรงๆเหมือนจะดึงให้ลงไปในน้ำเมื่อพี่เขาฟังเขาก็ชวนผมเดินออกมาจากตรงนั้นไกลพอสมควรแล้วพี่เขาก็บอกว่าตอนกลางคืนน้ำขึ้นใครเขาไปเล่นน้ำตรงนั้นกันดูสิไม่มีคนสักคนแล้วพี่เขาก็บอกว่าดีนะที่เขาเดินผ่านมาไม่งั้นน่าจะแย่ผมขอบคุณที่พี่เขาช่วยพร้อมกับซื้อไก่ทอดให้พี่เขาชุดหนึ่งและผมอีกชุดหนึ่งเอาไปเป็นเสบียงในตอนดึกเพราะผมคิดว่าผมคงนอนหลับยากในคืนนี้และตั้งแต่นั้นมานิสัยที่ชอบไปเล่นน้ำทะเลในตอนกลางคืนของผมก็หายไปด้วยเพราะทะเลบางที่ที่ผมไปผมจะลงไปเล่นน้ำแบบมืดๆนั้นเลยครับเพราะผมคิดว่าได้บรรยากาศและเย็นสบายถ้าวันนั้นผมลงไปแช่น้ำทั้งตัวผมก็อาจจะไม่มีโอกาสได้มาเล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครได้ฟังอีกเลยก็อาจจะเป็นได้ครับ